Now, I think this is one of the most important questions for Christians to ask and to find an answer to. และก็นี่จะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่เราจะต้องตอบคำถามด้วยครับ The question is, did God use evolution? คำถามคือว่าแล้วพระเจ้าทรงใช้ทฤษฎีวิวัฒนาการด้วยหรือไม่ And most of you know some about evolution. พวกเราก็รู้เรื่องเกี่ยวกับวิวัฒนาการ Evolution is talking about matter in the universe over a long periods of time. After mutations take place, they build up to complex organisms. ทฤษฎีนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการสสารนะครับแล้วก็มีการใช้ระยะเวลายาวนานในการที่จะดำเนินเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครับกลายเป็นวิวัฒนาการขึ้นมา And some Christians will say, well, God must have just used evolution. แล้วก็พระเจ้าก็จะใช้ทฤษฎีนี้ด้วยเหมือนกันใช้เรื่องนี้เหมือนกันในการสร้าง I would caution you about saying that God would use evolution. And what I'll talk about in just a few moments will show you that I would be very careful about this. ก็อยากจะให้เราระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องลักษณะนี้ว่าความเชื่อที่ว่าพระเจ้าใช้ทฤษฎีวิวัฒนาการในการทรงสร้างโลก Before I take you directly to a few passages, let me talk about the law of non-contradiction. ก็จะมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดด้วยก็คือเรื่องของกฎของสิ่งที่ขัดแย้งตรงข้ามกัน Now, all of you know about the law of non-contradiction. พวกเราก็อาจจะพอรู้เกี่ยวกับเรื่องของกฎความขัดแย้งความตรงกันข้ามกัน You may have never ever called it the law of non-contradiction, but you know about it. เราอาจจะไม่ได้ถูกเรียกแบบนั้นแต่ว่าเรารู้ความจริงในสิ่งนี้อยู่แล้ว This is what the law of non-contradiction states. ก็ลักษณะของกฎเรื่องของความแตกต่างกันเนี่ยก็คือพูดว่าอย่างนี้ Two statements that are opposed to each other cannot both be true. One is true, one is false. ก็คือประโยคสองประโยคที่มีความแตกต่างกันนะครับก็คือไม่สามารถที่จะบอกว่าเป็นความจริงเดียวกันได้ Let's say I said I am holding this microphone in my right hand, and I'm also not holding the microphone in my right hand. ตัวอย่างเช่นผมบอกว่าผมถือไมโครโฟนอยู่ที่มือขวาอันนี้เป็นประโยคในความจริงแต่ขณะเดียวกันผมไม่สามารถบอกว่าผมไม่ได้ถือไมโครโฟนไว้ที่มือขวาคือสองประโยคนี้มันจะมาขัดแย้งกันไม่ได้ต้องมีประโยคใดประโยคเป็นความจริง Can both of those statements be true at the same time? ประโยคสองประโยคเนี่ยสามารถเป็นจริงในเวลาเดียวกันได้ไหมครับถือไมโครโฟนกับไม่ถือไมโครโฟน Of course not. ไม่ได้นะครับต้องมีอย่างเดียวเป็นจริง The microphone is in my right hand. ก็คือไมโครโฟนอยู่ที่มือขวาของข้าพเจ้า Now we all know this to be true, but the question is, why is it true? เรารู้เรื่องนี้เป็นความจริงแต่ว่าคำถามคือว่าทำไมถึงเป็นจริง The reason it's true is because of the nature of God. แล้วก็เรารู้ว่าเป็นความจริงเพราะว่านี่เป็นสิ่งที่เป็นพระลักษณะของพระเจ้าที่ทรงเป็นความจริง What do we know about God? We know this. He cannot lie. เรารู้เรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าก็คือว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่ไม่โกหก He cannot contradict himself. It's impossible. พระองค์จะไม่พูดในสิ่งที่ขัดแย้งกับตัวของพระองค์เอง And when you realize that we are created in the image of God, that means we also know that two things cannot contradict each other. เมื่อมีการทรงสร้างเกิดขึ้นนั้นเราก็พบว่ามีสองสิ่งที่จะไม่สามารถที่จะมาขัดแย้งกันเองได้ Now, the point of bringing this conversation to you about law of non-contradiction is because we need to figure out, does evolution and creation according to the Bible, does it contradict each other? สิ่งที่อยากจะนำมาก็คือว่าให้เราตระหนักว่าเรื่องของการทรงสร้างเนี่ยแล้วก็เรื่องของวิวัฒนาการเนี่ยต้องมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็สอดคล้องกับความจริงด้วย Because if God cannot lie, then that means He's not going to use a process that would contradict His nature. แล้วก็พระเจ้าไม่โกหกพระเจ้าจะไม่ใช้สิ่งที่ทำให้เกิดความสับสนหรือว่าความแตกต่างกันในคำพูดของพระองค์เอง In order to do this, let's talk a little bit about each of these views, creation first and then evolution. แล้วก็เราก็จะคุยเรื่องนี้ต่อครับเรื่องเกี่ยวกับการทรงสร้าง Okay, this is what a creationist, again, like myself, would say. God created the universe and everything in 6 days. เราก็เห็นเรื่องการทรงสร้างว่าพระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งภายใน6 วัน Sin was the cause of death. แล้วก็ความบาปก็เป็นเหตุของความตาย We're going to talk a lot more about this later, but that's an important point. แล้วก็เราจะคุยเรื่องนี้ต่อไปครับ God destroyed the world by a worldwide flood. แล้วก็พระเจ้าก็ทรงทำลายโลกนี้โดยให้เกิดน้ำท่วมโลก And as I just said a moment ago, man was created in the image of God. Man was created in the image of God.
แล้วก็พระเจ้าก็ทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ What about evolution? Maybe from science classes, you've heard this about evolution. ครับก็ในชั้นเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็อาจจะได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีวิทยาการนี้ด้วย Evolutionists would say about 15 million years ago, that's when the universe exploded. ครับในทฤษฎีนี้ก็บอกว่าพระเจ้าได้ทรงไม่ใช่พระเจ้าแต่ว่าเกิดการสร้างโลกขึ้นมาเนี่ยหรือว่าเกิดโลกขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาประมาณ115 ล้านปีด้วยกันนะครับ About 4.6 billion years ago, the Earth formed. แล้วก็มีการฟอร์มตัวนะครับประมาณ 4.6 ล้านปีด้วยนะครับ About 3.5 billion years ago, life formed, evolved. แล้วก็ประมาณ 3.5 พันล้านปีก็เกิดชีวิตขึ้นมาวิวัฒนาการขึ้นมา And humans, we came from ape-like organisms in the past. แล้วก็มนุษย์ก็มีวิวัฒนาการเกิดขึ้นนะครับเริ่มต้นจากการที่เป็นลิงอะไรมา So all of this came about through chance processes. อันนี้เกิดขึ้นจากระยะเวลาโอกาสนะครับเอามาเกิดต่างๆที่มาผสมผสานกัน Now I would say that these are two worldviews in conflict. แล้วก็โลกทัศน์นี้มีความขัดแย้งกัน2อย่างครับอย่างที่เห็นนะครับ Let's look really fast, right back through these. So evolutionists say the universe exploded into existence out of nothing. ก็การวิทยาการบอกว่าโลกเกิดจากการระเบิดครั้งใหญ่นะครับเพราะจักรวาลเกิดจากความว่างเปล่า But the Bible says, in the beginning, God. แต่ว่าพระเจ้าก็บอกว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างในช่วงเริ่มต้น Again, evolutionists would say life evolved from a pool of chemicals by natural processes. ก็ในทฤษฎีนั้นบอกว่าชีวิตเกิดจากการที่การธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับมีการบอกเคมีตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นด้วย But the Bible would say God created all life. แต่พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งในโลกทัศน์ของพระพี Once again, evolutionists would say different life forms evolved from a common ancestor over millions of years. ครับในทฤษฎีนี้ก็บอกว่าแบบต่างๆในของสิ่งมีชีวิตเนี่ยพัฒนามาจากบรรพบุรุษเดียวกันเมื่อล้านปีที่ผ่านมา The Bible says that God created life after His own kind. แต่ว่าในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงสร้างทุกอย่างตามชนิดของมัน Now, are you starting to see already? There's a lot of contradictions between the two. เห็นไหมครับว่ามันมีความแตกต่างกันของสองความเชื่อนี้อย่างมากทีเดียว If you're not convinced yet that there's a lot of contradictions between these two, I'll show you a few more. ครับเดี๋ยวเราจะดูต่อว่าเป็นยังไงอะไรบ้าง Now, I'm not going to read these. There's a lot of contradictions here. อ่านคงจะไม่ไหวเพราะมันมีความขัดแย้งกันมากเหมือนกันนะครับ And actually, there's more. แล้วก็มีอีกมากทีเดียวที่มีความแตกต่างกัน And actually, really more. แล้วก็แตกต่างกันอีกอย่างมากทีเดียวครับ There's just a lot of contradictions between the creation account in the Bible and what evolution says happened. ครับนี่คือความคิดเห็นมุมมองที่แตกต่างกันของเรื่องของทฤษฎีวิทยาการแล้วก็การทรงสร้างโลกตามแบบของพระคัมภีร์ I would like to focus on one of these at this moment, and that's death. แล้วก็อยากจะเจาะจงไปกับบางเรื่องเช่นเรื่องของความตาย Now, we all know one fact of life, and that is we will also die. แล้วก็ความจริงของชีวิตก็คือว่าเราทุกคนจะต้องตายเสียชีวิต I don't like that fact. แล้วก็ไม่อยากให้เกิดความจริงนี้ในชีวิตเรามากไป But it's true and we must live with it. แต่ว่ามันต้องเป็นความจริงในชีวิตของเรา But the question is, where did death come from? แต่คำถามคือว่าความตายมาจากที่ไหน Evolution would say death came much before man was ever on the earth. ก็ในวิทยาการบอกว่าความตายเนี่ยมาก่อนแล้วก่อนที่มนุษย์จะเกิดขึ้นซะอีก But the Bible says something a little different. It says that man was here first, and then death came. แต่ว่าในพระคัมภีร์บอกว่าการทรงสร้างบอกว่ามนุษย์เกิดก่อนและความตายจึงตามมาทีหลัง And so let's compare and contrast these two views for just a moment. เดี๋ยวเราจะลองดูความแตกต่างนี้สักครู่หนึ่ง Again, if we look at the biblical view of death, here it is. กับในมุมมองของพระคัมภีร์นะครับ Now the Bible says that man was created on the sixth day. แล้วก็มนุษย์ถูกสร้างขึ้นในวันที่6 And then what does God say after man was created? แล้วก็หลังจากที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์แล้ว The Bible says that God said everything was good. After He created man, He said it was good. แล้วก็พระเจ้าบอกว่าทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างนั้นดีรวมทั้งมนุษย์ด้วย Now I don't think I would get any argument about this. ก็คงไม่ต้องเถียงเรื่องนี้นะครับ How many of you think that death, pain, and suffering is a good thing? ใครคิดว่าความตายเนี่ยที่นำความเจ็บปวดนำการทรมานเป็นสิ่งที่ดีกับมือ
I don't think that's a good thing. อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับ So the biblical view is that man was created perfect at first, and then death came in after that. ต้องที่บอกว่าการทรงสร้างของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดีสมบูรณ์แบบและความตายก็มาหลังจากนั้น Have you ever had a friend question you and say this? How can you believe a God that created pain and suffering and death? แล้วก็จะมีคนถามว่าความตายความเจ็บปวดมายังไงนะครับ Did God create pain, suffering, and death? พระเจ้าทรงสร้างหรือเปล่านะครับ The Bible says clearly, no. ก็ถือว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงสร้างอย่างนั้นเลยนะครับพระเจ้าไม่ได้ทรงในการทรงสร้าง God did not create these things, death, suffering, and pain. What happened? Man fell. He rejected God, and that's when they first came. แล้วก็เพราะว่ามนุษย์ได้ตกไปในความบาปทำให้สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นมา Now we are currently living in a moment of time where there is death and pain and suffering, and unfortunately, there's nothing we can do about it at this point. แล้วก็นี่เป็นสิ่งที่เราดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางความเจ็บปวดความทรมานต่างๆด้วย But the good news is this: the Bible promises that in the future Jesus Christ will return, and there will be again a point at which there is no pain, no death, and no suffering. ครับคราวนี้ก็คือว่าพระเยซูได้เสด็จมาทำให้เราไม่มีความเจ็บปวดความตายอีกต่อไป Now let's look at what does evolution say about death. แล้วก็เรื่องของวิทยาการพูดเรื่องเกี่ยวกับความตายไว้อย่างนี้นะครับ Well, actually, evolution has hardly anything to say about death. เขาก็พูดเกี่ยวกับเรื่องความตายว่า Other than as soon as the first organism evolved, they started dying. แล้วก็ก่อนที่จะมีมนุษย์เกิดขึ้นมาเนี่ยก็มีความตายเกิดขึ้นแล้วนะครับ And organisms have been dying ever since. แล้วก็มีการตายเกิดขึ้นในช่วงแรก